สวัสดีครับแบงค์นะครับผมเป็นบาริสต้าประจำรูทสาขาทองหล่อมาแบบเกือบ7 ปีแล้วครับผมสวัสดีค่ะไอนะคะเป็นบาริสต้าที่รูทนะคะตอนนี้อยู่สาขาไบเทคค่ะ1 ปีกว่าๆค่ะจริงๆแล้วบาริสต้าชอยส์มันก็คือการแข่งขันเล็กๆในรูทเนี่ยครับเป็นเหมือนที่ให้บาริสต้าเองได้แสดงฝีมือได้แบบครีเอทดริงก์หนึ่งขึ้นมาบาร์เทสเอาแค่8 แก้วครับเข้าไปไฟนอลเพื่อที่จะไปแข่งแบบ full presentation บาร์เทสเนี่ยก็คือแบบกรรมการก็จะไม่รู้เลยว่าแก้วนั้นเป็นของใคร8 แก้วก็คือมันอร่อยหมดเลยในไฟนอลครับกินกันไม่ลงจริงๆนะบางทีมันแบบแค่นิดเดียวเองอะไรเลยครับทุกๆ3 เดือนนะคะเราจะมีการแข่งขันบาริสต้าชอยส์1 ครั้งค่ะแล้วก็บาริสต้าทุกร้านนะคะตอนนี้มี7 สาขา7 สาขาเนี่ยก็จะมาแข่งขันกันแล้วก็เลือก3 หญิงที่ชนะค่ะแล้วก็3 หญิงเนี้ยค่ะจะได้ขายในเดือนถัดไปค่ะ ต้องเปิดยังไงดี ก็สำหรับบาริสต้าชอยเดือนนี้นะคะเป็นเมนูของแบงก์กับไอนะคะก็ชื่อมัชชะอาซุกิโคบิโอค่ะตอนนี้ขายแล้วที่รูททุกสาขาค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะใครของมาเอาลูกแม่ค้าของจริงเราไปซื้อโดรายากิมากินปกตินั่นแหละแต่ว่าบังเอิญโดรายากิวันนั้นมันมีไส้ถั่วแดงกวนก็คืออาซุกิเรดบีนนั่นแหละแล้วมันก็มีกลิ่นน้ำผึ้งอะไรล่ะที่มันไปกับเรดบีนได้มันไม่มีดริงก์ที่เป็นมัทฉะเลยเนาะเราก็รู้สึกว่ามัทฉะกับกาแฟมันดูเข้ากันกลุ่มแบบลูกค้าแถวนั้นแบบถามหามัทฉะบ่อยมากๆมันก็น่าจะดูเข้ากันนะแบบมัทฉะกับถั่วแดงเนี่ยเราเคยเห็นคอมบิเนชันนี้ในขนมซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับก็เลยนั้นเราเอามาเป็นกาแฟซิมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยครับภาพจำของการตีชาเขียวของคนก็คือจะรอตีในน้ำร้อนตีในนมตีในน้ำเปล่าอะไรครับเราก็เลยเอาไปตีในกาแฟดำกาแฟโคบูของรูทเนี่ยเอามาตีชาเขียวเลยปรากฏว่ามันแบบออกมาค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่พอมันออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันลงตัวมันเหมือนแบบมันเหมือนขนมที่กินนะคะแล้วมันก็แบบดื่มง่ายอินกิเดียนตัวหนึ่งที่มันแบบเป็นอินกิเดียนที่เป็นท่าไม้ตาย เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายมันเป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะน้ำตาลอ้อยมันเป็นของหนองบัวของจังหวัดจันทบุรีค่ะตัวนี้มันจะใช้อ้อยที่ไม่ได้เผาไหม้อะค่ะแล้วมันจะมีกลิ่นที่แบบเป็นอ้อยธรรมชาติเลยไม่ได้แบบกลิ่นควันไฟมันดึงกลิ่นของตัวถั่วแดงขึ้นมาได้เยอะมากจริงน้ำผึ้งด้วยครับจริงแบบทุกตัวเหมือนเป็นอินกิเดียนที่มันแบบสามารถซัพพอร์ตกันได้หมดเลยเพราะน้ำผึ้งก็จะเป็นของพี่จรูนใช่เป็นของเกษตรกรที่ไร่กาแฟเราเองด้วยตอนแรกถ้าแบบลูกค้าเวลามาสั่งอะค่ะก็จะมีความสับสนนิดนึงว่ามันคือชาเขียวหรือมันคือกาแฟนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพออธิบายหรือว่าเขาอ่านดูอะค่ะตรงโปสเตอร์นะคะมันก็จะแบบมันมีทั้ง2 อย่างแล้วเวลากินเข้าไปอะค่ะส่วนมากลูกค้าก็จะบอกว่ามันมาพร้อมๆกันนะมันไม่ได้รู้สึกว่าชาเขียวมันนำหรือกาแฟมันนำรู้สึกว่าทุกส่วนมันเข้ากันได้ดีค่ะแล้วก็หลายๆคนก็ชมมาว่าถั่วแดงอร่อยมากๆค่ะมีทองหล่อมีลูกค้าคนญี่ปุ่นเยอะครับเขาก็ซุโกยนะอะไรเงี้ยชอบอะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยนะคะสำหรับบาริสต้าชอยเดือนนี้นะคะมัชชะอาซุกิโคบิวค่ะก็ขาย7 สาขาที่รูท1 เดือนนะคะก็ถ้าเปลี่ยนเดือนแล้วก็ไม่ได้กินแล้วนะคะรีบๆมานะคะได้ครับแล้วก็อย่าลืมเดือนหน้าเราก็มีอีกเมนูที่น่าสนใจมากๆเลยก็ยังไม่บอกแล้วกันว่าเป็นอะไรแต่ก็ผมชอบมากๆเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ